ที่จะให้ไปดูมาก็คือกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับบ่าและคอเนาะแล้วก็หัวไหล่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนไข้เราเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับบริเวณบ่าคอเยอะมากนะครับแล้วก็หัวไหล่แขนนะแต่นี้เราลองมาทบทวนก็จะคุยกับเราไปด้วยนะกลุ่มกล้ามเนื้อบ่าคออันแรกนะครับที่น่าสนใจ upper มี trapezius เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่คุมด้านหลังเกือบทั้งหมดซึ่งแบ่งเป็น3พาร์ทแรกก็คือเราเรียกว่า upper trapezius ซึ่งจะเกาะระหว่างขอบกระดูกสะบักสปายของ scapula ตรงนี้นะกระดูกสะบักนะที่นูนขึ้นมาของสะบักนะแล้วก็เกาะขอบหนึ่งบริเวณนี้ขอบของ clavicle ขึ้นไปแล้วก็เป็นแผงยาวขึ้นไปไปเกาะที่ฐานกะโหลกด้านหลังเห็นไหมจะเกาะในลักษณะนี้นี่ upper ซึ่งมี2ด้านเหมือนกันนะครับส่วน middle part ก็คือส่วนที่แบ่งส่วนกลางอันนี้ก็มาเกาะระหว่างกระดูก2สปายของกระดูกสันหลังนะ spinal process มาประมาณที1นะที7ที1นะถึงประมาณที6ที7ประมาณกลางนะอันนี้ก็จะคุมอย่างนี้อยู่นอกสุดเลยนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า superficial เลยนี่กล้ามเนื้อจริงๆมันมีหลายชั้นกล้ามเนื้อนอกตัวนี้เป็น middle ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรเดี๋ยวว่ากันส่วน lower ก็ต่อจาก lower ก็เฉียงมางี้นะครับ lower ก็เกาะเฉียงมาที3พาร์ทตัวนี้ก็เกาะระหว่างประมาณที8ถึงที12นะครับแผงใหญ่มานี่นะจุดอันนี้เราเรียกว่าจุดเกาะต้นนะตรงนี้ก็เรียกเกาะต้นเกาะปลายทีนี้การทำงานของ upper ทำไง upper เนี่ยจะเป็นปัญหามากกับคนไข้จะปวดบ่าก็คือกล้ามเนื้อมัดนี้เพราะว่ามันจะต้องดึงทำหน้าที่ตามหลักแล้วเนี่ยมันทำหน้าที่ดึงคอถ้าทำพร้อมกัน2ข้างมันจะทำหน้าที่เงยคอเขาเรียกว่า neck extension เงยคอหรือดึงคอให้เราอยู่ในท่าตรงคอคนเราเนี่ยมันต้องอยู่ในแนวกึ่งกลางลำตัวนี้แต่บางครั้งคอเรายื่นไปข้างหน้ามากกล้ามเนื้อตัวนี้ต้องดึงทำงานหนักเช่นคนที่ทำคอมพิวเตอร์นะก้มเนี่ยพอก้มมากๆครับกล้ามเนื้อ upper trapezius จะดึงไว้พอดึงไว้นานๆไม่ไหวมันก็เกิดการล้าการอักเสบขึ้นมาการแข็งตัวเกร็งตัวขึ้นมาเรียกว่า muscle spasm นี่แหละจึงมาหาเราด้วยอาการปวดบ่าปวดคอนะตัวนี้ไม่ใช่มัดเดียวนะอันนี้เป็นมัดแรกที่อาจารย์จะพูดถึง superficial ซึ่งแบ่งเป็น3มัดที่2คือ middle เนี่ยทำหน้าที่เมื่อมันเกาะตรงนี้มันก็ทำหน้าที่ดึงอะไรครับดึงสะบักเข้าในนะครับดึงสะบักเหมือนกับช่วยลอมบอยอีกทีนึงส่วน lower อยู่ตรงนี้นะครับมันก็ดึงสะบักให้หมุนลงนะแต่ตัวนี้เหมือนประคองให้กระดูกสะบักเราอยู่ในแบบนี้ด้วยนะบางคนถ้าไม่มีกล้ามเนื้อตรงนี้ไม่แข็งแรงกระดูกสะบักอาจจะเลื่อนไปอยู่หน้ามากขึ้นก็ได้นี่คือความสมดุลของเขานะแต่อยากให้มาคอนเซนเทรตหรือมาเน้นที่ upper trapezius นี้นะซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่เรากดเกาะเลยนะอยู่นอกเลยเรากดบ่านี่เจอก่อนปื๊ดเลยนะ upper trapezius นะหรือถ้ามันทำด้านเดียวมันก็จะช่วยในการเอียงคอไปด้านนั้นนะ lateral flexion แต่หน้าที่หลักก็คือช่วยในการ extension หรือในการเหยียดคอเงยคอนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะก้มกล้ามเนื้อตัวนี้ก็พยุงเอาไว้ไม่ให้ก้มมากเกินไปเห็นไหมเขาต้องทำงานไว้ตลอดอันนี้จึงเป็นส่วนด้วยนะครับต่อไปกล้ามเนื้ออีกกลุ่มหนึ่งนะจะเป็นกล้ามเนื้อตัวนี้ก็จะพยุงคอไปทางด้านหลังนะครับตัวนี้เกาะอยู่ตรงคอฮะซุปป้าจะสอดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อไหล่เดี๋ยวอาจารย์จะว่าไปเรื่องนี้ตำแหน่งกระดูกถ้าเราจะมองนะกระดูกสะบักสแคปูล่าเนี่ยนะเห็นไหมเราจะเห็นเป็นแอ่งล่างกับแอ่งบนเนี่ยเรียกว่าซุปป้าสแคปูล่าน็อตก็นะหรืออินฟาสแคปูล่าฟอสซ่าหรือน็อตก็เหมือนกันนะคือล่องบุ๋มที่เขาบุ๋มอย่างเงี้ยก็คือทำหน้าที่ให้กล้ามเนื้อมันเกาะอยู่นะอันนี้โดยมีตัวแบ่งก็คือสปายของสแคปูล่าหรือกระดูกที่ยื่นคำว่าสปายคือกระดูกที่ยื่นสปายของสแคปูล่าคือกระดูกที่ยื่นของสแคปูล่าจะแบ่งเป็นบริเวณด้านที่ยืนอยู่เหนือเขาเรียกซุปป้านะซุปป้าสแคปูล่าซุปป้าสแคปูล่าฟอสซ่าคือหลุม
คือแอกอันนี้ก็อินฟานะอินฟาคอซ่าขึ้นมาตรงนี้ตัวบนก็เป็นที่อยู่ของซุปปาสไปเนตัสซึ่งทำหน้าที่เกาะมาตรงนี้ลอดนะลอดร่องบุ๋มตรงนี้แล้วเกาะออกมาตรงนี้เกาะมาที่เกเตอร์ท็อปเกเตอร์ของฮิวมอรัสหรือกระดูกต้นแขนพอมันเกาะตรงนี้มันก็ทำหน้าที่อะไรสอนมาตรงนี้มันก็ทำหน้าที่ abduction หรือกางแขนท่านี้ที่เรากางออกนี้กางออกแต่กางออกในช่วงประมาณ60องศาขึ้นไปปกติแล้วการกางแขนเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อ2กลุ่มกล้ามเนื้อเดลตอยด์อยู่ตรงนี้อยู่นอกสุดแล้วซุปป้าจะสอดอยู่ข้างในอย่างนี้นะข้างในเดลตอยด์คือใช่เดลตอยด์จะคุมอยู่นอกเวลาที่ฉีดยาจะโดนเดลตอยด์ก่อนคุมอยู่นอก3 มัดด้านหน้าด้านกลางด้านหลังและซุปป้าก็อยู่ตอนนี้ในช่วง60องศาแรกที่กางแขนเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของ middle part ของเดลตอยด์จะกางก่อนแต่พอเกิน60องศาขึ้นไปซุปป้าสไปเนตัสจะเป็นตัวกลางถึง180เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ดูถ้าคนไข้ยกได้ไม่ขึ้นในช่วง60องศาแรกแสดงว่าเป็นเดลตอยด์เห็นไหมมันก็เป็นการแยกได้ด้วยว่าแอคชั่นมันอยู่ตรงไหนบางทีเราตรวจคนไข้อาจจะยกไม่ไหวเดลตอยด์อาจจะมีปัญหาใช่ไหมแต่พอยกเราช่วยเขาจัดลองยกช่วงนี้สิปื๊ดไปได้แสดงว่าซุปป้าทำงานเดลตอยด์ไม่ได้ทำงานนั้นก็ต้องในกรณีที่เราช่วยเขายกใช่ไหมคะใช่เราไม่ต้องคือปล่อยให้เขาอาจจะช่วยในเขาสมมติว่าเขาเดลตอยด์เขายกไม่ได้60องศาแรกเราอาจจะช่วยให้ผ่านนี้ไปก่อนพอเกิน60องศากล้ามเนื้อตัวนี้เขาทำงานก็เป็นการแยกได้ว่าแสดงว่าปัญหาอยู่ที่เดลตอยด์ไม่ได้อยู่ที่ซุปป้านั้นการแข็งนั้นแอคชั่นแต่ละแอคชั่นเนี่ยเราต้องรู้ว่ากล้ามเนื้อแต่ละมัดมันทำอะไรพอเราเข้าใจเวลาตรวจคนไข้เราจะรู้เลยเขาทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรมัดไหนไม่ใช่มาถึงก็จับนวดโดยไม่รู้อะไรว่ากล้ามเนื้อมันทำงานประสานถูกต้องมันทำงานอะไรแล้วเราเดี๋ยวมีวิธีที่เราจะต้องเทสว่ากล้ามเนื้อมันติดหรือไม่บางทีการคำก็ด้วยนั้นกายวิภาคเป็นเรื่องสำคัญแอคชั่นหน้าที่มันทำอะไรใช่ไหมถ้าเราบอกเมื่อกี้เรารู้ว่าเดลตอยมันกลางได้60เกิดถ้ามันกลางไม่ได้แต่บางคนซุปป้าจะมีปัญหาคนไข้อาจจะกลางได้60องศาแต่พอเกิน60ไม่ขึ้นนะมันก็แยกได้ฟังก์ชันหน้าที่ของมันนั้นเราต้องรู้ฟังก์ชันของมันทำให้เราละเอียดอ่อนในการเข้าไปบำบัดรักษาเขาได้ถูกไหมเสร็จแล้ว upper trapezius เนี่ยจะเป็นกลุ่มนี้อีกตัวหนึ่งที่จะให้เราไปท่องมีตัวอะไรที่ช่วยในการอยู่นี่เกาะอยู่ตรงขอบด้านบนอันนี้เราเรียกว่า superior angle นะครับ superior angle อันนี้ inferior angle นะครับ angle แปลว่ามุมล่าง superior ก็คือบน inferior คือล่างนะ superior angle ตรงนี้เกาะแล้วก็ขึ้นไปเกาะตรง4 2 3เป็นมัดเล็กๆ2-3 มัดเรียงขึ้นไปก็ไปทำหน้าที่ช่วยทำให้ประคองศีรษะเราอยู่ในท่าตรงไม่ถูกก้มไปหน้าหรือทำหน้าที่ช่วยในการเงยหรือเงยคอได้ด้วยเราเรียกว่าlevator scapula levator แปลว่ายก scapula อยู่แถวนี้หรือเปล่าคะนี่ครับขอบนี้เดี๋ยวตรงนั้นอันนั้นไม่ค่อยดูตรงนี้ก่อนอยู่ขอบนี้นะขึ้นมาในเกาะอยู่ขอบยาวขึ้นไปเลยค่ะนี่แต่อยู่ใต้จริงอยู่ใต้เพื่อทำพิเศษนะมันทำพิเศษเพราะฉะนั้นมันคนปวดบ่าเนี่ยมันจะมาจากมัดนี้ไม่ใช่ทำพิเศษเสมอไปก็ได้บางทีมันเป็นกลุ่มเลยบางทีทุกมัดเลยนั้นหนูต้องรู้เข้าใจว่าตัวนี้มันดึงขึ้นมาเขาเรียกว่า levator scapula levator ตัวยกนะยาวเลยใช่ไหมยาวครับนี่ยาวเป็นมัดเล็กๆนะแต่ upper trapezius เป็นแผงใหญ่คุมข้างนอกจริง levator อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างจริงนะ scapula upper อยู่คุมอยู่ levator คุมอยู่นี่จริงเห็นไหมมันช่วยกันไหมช่วยกันมันไม่ได้ทำงานมัดเดียวนะและอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ชิดกระดูกพวกนี้ก็จะกลุ่มอะไรครับspinous cervicis อะไรต่างๆนะฮะcervicis spinous อะไรต่างๆซึ่งเป็นกลุ่มที่ลิงก์ขึ้นไปคือติดตามขอบก็เส้นคอนั่นเองเป็นกล้ามเนื้อคอด้านหลังที่เราเรียกนวดไทยก็คือเส้น1เส้น2อะไรกว่าไปนะตัวนี้ก็ช่วยพยุงไว้อย่างนี้เห็นไหมว่าจะกล้ามเนื้อคอด้านหลังเยอะมากเพราะเขาปกติธรรมชาติคนละสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกถ้าพัฒนามาจากลิงเนี่ยมันอยู่ในท่าขนานกับพื้นคอมันก็ก้มไป
มันก็ไม่ต้องทำงานพวกนี้หนักถูกไหมแต่พอเราพัฒนาตัวขึ้นมายืนสองขาพอยืนสองขาคอเราก็ต้องตั้งขึ้นพอตั้งขึ้นกล้ามเนื้อแถวนี้จะต้องแข็งแรงขึ้น เพื่อจะให้คอเราอยู่ในท่านี้ได้ ค่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นทำนี้กล้ามเนื้อแถวนี้จึงทำงานหนักแล้วทุกวันนี้จนเกิดปัญหาคนไข้มาหาเราเต็มเลยนะครับแล้วทำไมอาการตรงนี้อะไรบ้างนอกจากปวดบ่าปวดคอแล้ว มันยังมีผลทำให้ปวดหัวปวดศีรษะตาผ้าตามัวหูอื้อหูตึงได้อีกเพราะอะไรเพราะความสัมพันธ์ของเส้นประสาทจะเห็นว่าหรือจะเห็นว่ากระดูก C เนี่ยมี7ชิ้นแต่จะมีเส้นประสาทอยู่8คู่เส้นประสาทตรงนี้ก็จะแตกไปเลี้ยงส่วนต่างๆ โดยเฉพาะ C1 C2 ตรงนี้ก็จะขึ้นไปที่หัวดังนั้นการที่กล้ามเนื้อเส้นประสาทเนี่ยจะต้องมีกล้ามเนื้อบังอยู่ถ้ากล้ามเนื้อเกร็งมันไปรัดเลยรัดเส้นประสาทได้เส้นประสาทก็ทำให้การสั่งงานได้ไม่ดีอาจจะชามีปวดมีเจ็บหรือชาหรือปวดร้าวไปที่อื่นได้ดังนั้นการที่เราคลายกล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยจึงมีส่งผลทำให้ระบบประสาทระบบเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนที่ศีรษะดีขึ้นด้วยอันนี้จึงเป็นเหตุว่าทำไมเราถึงปวดบ่าแล้วคนปวดหัวปวดตาสาเหตุอยู่ที่ไหนบางครั้งไม่ได้มีสาเหตุอยู่ตรงนี้แต่เป็นสาเหตุอยู่ตรงนี้เราเรียกว่าลมปลายประสาทหรือ myofascial pain ที่อาจารย์ส่งมาให้ที่คุณศึกษาฉะนั้นเรื่องลมปลายประสาทเป็นกล้ามเนื้อที่600กว่ามัดที่มันคุมร่างกายเนี่ยปัญหาคนไข้ 7-80% หรือมากถึงเกือบ 90% เนี่ยเป็นปัญหาที่มัสโซทั้งหมดหรือจะว่าง่ายๆ 100% ต้องเกิดจากกล้ามเนื้อแต่ปัญหาจะลึกถึงกระดูกหรือไม่ก็อีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นแทบทุกรายเกิดจากกล้ามเนื้อก่อนเวลาเรานวดกล้ามเนื้อดีขึ้นแล้วระดับหนึ่งแต่ว่าจะหายไม่หายก็ขึ้นอยู่ว่าปัญหาเขาอยู่ลึกอีกไหมตัวนี้จะต้องเป็น primary เป็น primary problem คือปัญหาแรกของเขาเลยเพราะกล้ามเนื้อต้องทำแอคชั่นไว้เห็นไหมงั้นการนวดหมอนวดไทยจะมีรายได้เยอะแยะเพราะว่านวดคนก็รู้สึกหายแล้วเห็นไหมยังไม่ต้องมีความรู้หูลึกในกระดูกเลยแต่ก็ยังช่วยคนได้แหละเห็นไหมแต่บางโรคอย่างที่บอกมันลึกเข้าไปหมอนวดได้ในระดับหนึ่งนะฮะพอแก้ตรงนี้ได้แต่ข้างในไม่ได้แก้ก็แน่นอนก็อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในการรักษาถูกไหมคนไข้นะอันนี้ก็เป็น2 มาร์คกลุ่มนี้อีกนะครับและกลุ่มที่สำคัญด้านหลังก็คือลอมบอยมีลอมบอยอะไร ไมเนอร์ข้างบนแล้วก็เมเจอร์อยู่ข้างล่าง ลอมบอยไมเนอร์อันนี้ก็จะเฉียงขึ้นไปเกาะอยู่ประมาณ T1 ถึง T2 นะฮะ T1 T2 ส่วนเมเจอร์ก็ T2 ถึงประมาณ T7 นะเฉียงใหญ่เอาดีครับดีครับเชิญนั่งรอสักครู่ครับนะครับนี่ลอมบอยทำอะไรลอมบอยทำอะไรลอมบอยก็ทำหน้าที่ดึงสะบักเข้าหานั้นลอมบอยก็เป็นมัดบางๆที่อยู่ในด้านในสุดแต่ด้านนอกที่มี middle trapezius ปิดอยู่มิดเดิลทาริเซียเนี่ยปิดอยู่อีกครั้งหนึ่งนี่ตัวนี้มันบางพอมันบางเสร็จแล้วเนี่ยแอคชั่นของคนเราส่วนใหญ่เวลาก้มแล้วจะเขียนลักษณะมันจะดึงกล้ามเนื้อมัดนี้ไว้กล้ามเนื้อตัวนี้ก็จะเกิดการอักเสบได้ง่ายคนไข้จึงเป็นโรคสะบักจมเยอะมากมาจมเกิดจากลอมบอยครับเป็นลอมบอยไมเนอร์หรือเมเจอร์นั่นเองแล้วเมื่อเรารู้ว่ามันเกิดตรงไหนเดี๋ยวเราต้องรู้แอคชั่นมันเราจะยืดมันอย่างไรสิ่งที่ตามมาเราจะนวดมันเราก็ต้องยืดมันก่อนหรือการยืดอย่างเดียวก็ช่วยคลายได้แล้วเอ็กซ์ไซส์มัน3 อย่างนะฮะเราต้องรู้การวิพากษ์ตรงนี้พอเราเข้าใจตรงนี้แก้ไม่ยากแต่คนส่วนใหญ่มาถึงนวดเจ็บตรงไหนก็นวดตรงนั้นโดยไม่รู้ว่าแอคชั่นมันอยู่ตรงไหนกล้ามเนื้อมันอยู่ตรงไหนที่มันเป็นมัดไหนที่มันเป็นที่คุณกดอ่ะเขาไม่รู้เลยพอไม่รู้ก็อัดกันไปไอ้เนื้อดีเนื้อไม่ดีก็เละหมดแล้วก็ทำให้เสียเวลาบาดเจ็บกับคนไข้แล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพพอแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วรู้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยคนไข้คนนี้เป็นที่มัดไหนเราตรวจได้แยกได้เราจะแก้ได้เร็วอันนี้คือความเข้าใจทางการวิพากษ์นะแล้วเราจะสังเกตยังไงคะอาจารย์ว่าเดี๋ยวหนูต้องรู้แอคชั่นหนูต้องไปดูว่า1ออริจินมันอยู่ตรงไหนจุดเกาะต้นอยู่ตรงไหนจุดเกาะปลายอยู่ตรงไหนเวลาแอคชั่นมันทำยังไงแล้วเราจะยืดมันยังไงวะคิดว่าต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนนะถูกต้องการยืดพอยืดปั๊บมันตึงถูกต้องพอยืดปั๊บมันก็ตึงพอตึงก็รู้สึกเจ็บแล้วบางคนเป็นเยอะๆพอยืดโอ้ปวดละรู้เลยเห็นไหมคนเป็นสะบักจมให้ทำอย่างนี้ถูกต้องเดี๋ยวจะมีท่า stretch ซึ่งหนังสือเล่มนั้นที่อาจารย์หรืออาจารย์เคยถ้าคุณดูวิดีโอชุดหมดนะ